ด้วยการต่อสู้แต่ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เข้าใจและแก้ไขหลังวิกฤตการณ์ครั้งนี้พระพุทธเจ้าหลวงทรงตัดสินพระทัยเสด็จประพาสยุโรปอีกทั้งยังเป็นครั้งแรกที่เดินทางไปเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการถึง10 ประเทศการเสด็จยุโรปครั้งนี้สร้างความประทับใจแก่นานาอารยประเทศและได้มีการถวายการสรรเสริญพระบรมราชานุสรณ์อันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระบรมรูปทรงม้าได้ออกแบบปั้นขึ้นจากการที่พระองค์เสด็จมาเป็นแบบและหล่อขึ้นจนสำเร็จณกรุงปารีสไม่เพียงแต่ความสัมพันธ์อันดีกับทางปารีสฝรั่งเศสแต่ด้วยความที่พระองค์ทรงใช้กุศโลบายในการนำเอาศิลปะของต่างชาติมาสร้างความยอมรับให้เกิดขึ้นในสยามและเกิดความงามในเชิงการพัฒนาวัฒนธรรมร่วมสมัยพระที่นั่งอนันตสมาคมเป็นอาคารทรงยุโรปได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาลีนามว่ามาริโอ ตามัญโยมีแรงบันดาลใจมาจากโดมวิหารเซนต์ปีเตอร์แห่งนครรัฐวาติกันและโบสถ์เซนต์ปอลแห่งกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรงานก่อสร้างทั้งหมดมาจากแรงงานทั้งคนไทยและคนจีนที่ต่างมาร่วมกันสร้างด้วยความศรัทธา